ธรรมดาเนี่ยนะครับ นี่ครับอยู่เลยนี่เห็นไหมสีปากอยู่เนี่ย อันนี้ฮะ สวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับวันนี้มาคอลเลกกับช่อง ฟันฟิชชิ่งชแนลนะครับผม นะฮะวันนี้เรามีกดมีเตียงไฟนะครับไฟก็ปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเล้งเพื่อนรักมาเอาไปติดแล้วครับ เป็นกุ้งเนี่ยเนาะ โอ้โหเล้งพาวิ่งตอนนี้ต้องพาออกมาจากกองก่อนเอาเลยเอาให้จบเลยสมอดันเก่าเท่านี้ใช้ได้ครับใช้ได้นะมีไซส์ไหมมีไซส์ไหม มีไซส์ครับไม่ยอมด้วย เป็นมือครับเป็นมือ ลิงตัวเบลเลอร์เลย ตัวกุ้งเกี่ยวข้างซาก ฮะ ซาก ไปได้เลยลิงใหญ่โอ้ตัวเบลเลอร์เลยโอ้ใหญ่กว่าวันนั้นอีกเป็นหนูพิงเรียบร้อยมีเสียงครับมีเสียงตัวนี้เอาเราก็มาขึ้นไปตามนั่นแหละตามนี่ไปนู่นเลยโดนเลยให้เอาตามนะครับตาม คู่เลยครับ ตัวนี้ตามทีนี้แหละยุ่งเยอะเอามากันเลยตัวตามครับตัวตามลบเหยียบร้อยขึ้นตามมีตาม ต
ชาย เสียตาด้วยนะครับ ปลาครับแต่น้ำมันอยู่เป็นกลุ่มเลยไปเยอะได้แปดมันมาแล้ว นี่ครับหมึกขึ้นรังหายใจอยู่กำลังจะส่งสัญญาณให้ดีครับ มาดูผลงานรวมกันนะครับก็นี่นะฮะก็มีอยู่ข้างล่างอีกครับแล้วก็นี่ข้างล่างนั้นก็ประมาณนั้นเลยครับ แล้วที่สำคัญไปไหนแล้วอ่ะ นี่ประมาณนี้ครับ ขอลากันด้วยภาพสวยๆนะครับบรรยากาศทั้งทะเลบางสะเลนะครับยามเย็นนะครับก็ประมาณ6 โมงนะวันนี้กลับช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูนี่อีกทีหนึ่งอ๋อไม่เห็น ซ้ายขวาเลย หมดที่รันไฟดันโลต้องเรามาเอาทำนะไม่รู้เลยไม่ ไม่จ่ายไม่จ่ายมันจะโกงที่จ่ายไม่จ่ายเท่าที่ ที่ใหญ่เลยนะครับถึงงานปลาเรือนนะก็ถือว่าพอได้ครับ2 คนครับ